อารามช่างงามตาในนภาสลับจับอัมพรแดดร้อนเมื่อทิ้งนครจะลาลงไปไกลอย่าไม่จำต้องพรากจากดวงใจไว้สังไกลทุกดวงรอบดวงตาแต่ก่อนเคยคลอเคลียกันทุกวันคืนเรื่องราวต้องอยู่เดียวเปลี่ยววิญญาณเหมือนดังนภาไร้ทินนกรแดดร้อนพักทินนกรจะลาลงไปไกลความรักเราคงอยู่คู่กันไปในหัวใจคงอยู่คู่เชยชมพฤกษชาติชื่นใจชมจำตามารมณ์ล่องเลยไปลื่นลมชอยกลิ่นพันไม้พลอยระรุ่งวงอะไรยามสายันกำราวจากดวงใจคอยแสงทองวันใหม่กลับคืนมาแต่ก่อนเคยคลอเคลียกันทุกวันคืนชื่นอุราโอเคครับสวัสดีครับก็สัญญาณเสียงชัดเจนนะครับเสียงพูดนะครับคุณปัดตัวนะครับท้องฟ้าครึ้มแต่ร้อนมากคุณน้ำค้างนะครับคุณนัทนันจากพิษณุโลกนะครับลุงแก้วครับครับตัวกระดูกครับคุณเกษดาเชียงรายคุณหมิงสวัสดีครับณตอนนี้ครับจะให้ดูตรงนี้เนี่ยนะครับเราจะเห็นว่าครับจะมีด้านขวาเนี่ยนะครับ2เลเยอร์อยู่นะครับที่อยู่ด้านนอกวานาลันเบลนะครับด้านหลังมีอีก2ก้อนเห็นไหมครับ2ช่วงที่เข้ามากระแทกจริงๆอยู่ด้านล่างอะครับไม่เชิงด้านหลังเนี่ยณตอนนี้จะว่าไปจริงนี่นะครับเราเสมือนมีแหล่งพลังงาน6แหล่งนะครับที่มากระแทกเรานะครับคุณวิสุทธิ์คุณธนภัยคุณเก่งนะครับเดี๋ยวจะลองวงให้ดูตอนนี้มันเยอะไปหมดครับอะไรก็ไม่รู้ต่างฝ่ายต่างประดังเข้ามาคุณเล็กเซงลพบุรีสวัสดีครับโอเคคุณเทเรสโอเค from Austria ครับโอเค tonight I shall make the clip in Englishนะครับ2 3 4 5 6ตรงนี้ต้องเป็น6ครับเพราะว่าพลังงานมันมารอบโลกผมไม่เถียงนะครับแต่แรงปะทะเนี่ยเห็นอีก1เลเยอร์มาจากตรงนี้งั้นตอนนี้เสมือนเราโดนพลังงานนะครับกระทุ้งเข้ามาถึง6แหล่งนะครับเมื่อพลังงานเข้ามา6แหล่งปั๊บเนี่ยชัดเจนว่ามันไม่ปกติไม่ได้มาจากดวงอาทิตย์เดียวและไม่ได้มาจากนิพดูดวงเดียวไม่ได้มาจากนิมอาทิตย์ดวงเดียวผมจะบอกว่ามันมีปัจจัยภายนอกหลายอย่างมารวมกันนะครับต้องมององค์รวมงั้นเราเจอเรียกว่าตอนนี้
ถ้าด้านหน้าขวามือเนี่ยเราก็มองว่าอันนี้มาจากดวงอาทิตย์พอด้านหลัง2 อันปั๊บมาจากนี่ไปดูหรือเปล่าเนเมซิสหรือเปล่าแต่ดูความแรงแล้วมันน่าจะมาจากจุดกึ่งกลางกระที่ทางช้างเผือกกับบางส่วนน่าจะมาจากอันโดรเมดานะครับตัวเนเมซิสนี่ไปดูเนี่ยอาจจะอยู่มุมนี้ก็ได้หรือว่าตอนนี้โลกเราเอียงไปเอียงมานะครับแล้วก็การที่เราใช้กราฟิกมิติเดียวเนี่ยอาจจะดูไม่ค่อยรู้เรื่องต้องอาศัยความศึกษาต่อเนื่องนะครับก็ดูตัวนี้ครับถ้าดูภาพนี้ชัดๆว่าเนี่ยข้างหลังก็มาลูกศรเนี่ยมีไปแย้งหน้าแย้งหลังมั่งขึ้นบนมั่งลงล่างมั่งนะครับความแรงลมนะครับจากก็มีอยู่เหมือนกันนะครับมีสีส้มสีเหลืองเข้มสีส้มสีเหลืองเข้มสลับกันไปถ้าดูตรงนี้นะครับเราพบว่าครับส่วนมากมาจากด้านล่างบางครั้งมีข้างบนข้างล่าง2 ปีกนี่หนักข้างล่างทีเดียวนะครับเส้นสีฟ้า AMF ที่มาจากดวงอาทิตย์เนี่ยตรงนะครับงั้นแสดงว่าพลังงานที่มากระแทกตรงนี้หนักๆเนี่ยไม่ใช่จากดวงอาทิตย์ถูกไหมครับถึงแม้ว่าจะมีพลังงานมาเนี่ยหลากสีเนี่ยเรามาเช็คก็ได้ครับเนี่ยพอมาดูภาพนี้ครับเราพบว่าครับที่แดงกว่าอยู่ด้านหลังหมดที่มันปะทะก็ระลอกนี้เป็นระลอกนี้แต่ระลอกอื่นก็ต่างหากด้วยเพิ่มเติมด้วยเห็นไหมครับdensity มาดู pressure ได้รอบโลกเลยเริ่มมาทุกด้านเลยงั้นตอนนี้ก็เรื่องความร้อนรังสีนี่เยอะแน่นอนนะครับคุณตัวพอดีครับคุณพรชัยวันนี้ลงสงขลาสลับกันเมย์ทั้งหมดทั้งเมย์ดามะเหล็กนะครับเหนือใต้อ่อนผันผวนพลังงานมาจริงแต่ว่าไม่มีผลนะครับต่อสารจุดตรงนักแต่การระเบิดเนี่ยที่ตรวจเช็คมาปั๊บเนี่ยมีระเบิดต่อเนื่องมานะครับเมื่อวานก็มีการระเบิดเหมือนกันเนี่ยดูนะครับพลังงานที่ออกมายังออกอยู่ต่อเนื่องทั้งบนทั้งล่างนะครับอันนี้เป็นลูกที่24นะครับเนี่ยดูตรงนี้ครับการระเบิดมาเนี่ยที่มาเนี่ยเห็นไหมฮะยังแรงอยู่นะครับเนี่ยแล้วตรงนี้อะไรสะท้อนกลับมาเห็นปลายลูกศรไหมครับอยู่พลังงานเข้ามาสีดำเข้ามานะครับแล้วก็ออกไปตรงนี้ก็ยังปล่อยพลังงานอยู่ส่วนตรงนี้เป็นแถบสีดำที่เคลื่อนที่ได้ด้วยปั๊บรูปตัว L เนี่ยก็บอกว่ายังไม่ทราบคืออะไรนะครับแต่ที่แน่ๆไม่ใช่สตาร์ฟรีดของสิ่งที่ต่างดาวแน่นอนแล้วก็อีกครั้งที่บางช่วงนะครับสนามเหล็กไม่มีครับคุณบีของยังไม่ถึงนะครับคุณอนาวงศ์ฝนเพิ่งหยุดตกแล้วก็ร้อนที่ฮาวายนะครับคุณพงพิษณสงขลานะครับพอเรามาดูเจ็ตสตรีมนี่ก็ปวดเยอะเนี่ยแล้วพัดผ่านฮาวายตรงๆนั่นแปลว่าตอนนี้ฮาวายใช่ไหมครับจริงๆก็คือก็ที่โลกเหนือนะก็เริ่มเข้าฤดูร้อนถูกไหมครับเป็นฤดูสปริงแต่เนื่องจากอยู่ห่างจากแผ่นดินใหญ่เยอะแล้วก็อยู่กลางทะเลนะครับงั้นที่เจ็ตสตรีมพัดมาเนี่ยเห็นไหมครับว่าน้ำมาฝนมากับความร้อนมายังมีต่อเนื่องครับสลับกันอยู่การผันผวนส่วนประเทศเราครับมีการ
บริเวณนี้มันดูลมเจ็ตสตรีมนะครับพื้นที่ซาอุดิอาระเบียอ่าวเปอร์เซียเนี่ยมีการหมุนวนของลมอย่างใหญ่หนักๆครับมาที่ฮาวายนะครับพอลมล่างต่ำปั๊บเนี่ยไม่ผ่านฮาวายดูทีนึงครับอีกระดับความสูงหนึ่งเห็นไหมครับไม่เท่าไหร่งั้นทำไมฮาวายร้อนงั้นแต่ละความสูงเนี่ยนะครับกระแสลมมันแตกต่างกันงั้นพัดพาความชื้นมาก็แตกต่างกันดูตรงนี้ระดับเกือบล่างนะครับลมพัดจากขวาไปซ้ายแต่ถ้าดูระดับบนนะจากซ้ายไปขวาต่างกันนะครับงั้นแต่ละชั้นความสูงเนี่ยมีสนามแม่เหล็กอยู่หรือมีการเคลื่อนที่แตกต่างกันค่า PM1 รีเฟรชอีก1 ครั้งเน้นย้ำว่า PM1 นี่ละเอียดกว่า PM 2.5 กระแสน้ำกับการเคลื่อนที่ฮาวายก็ผันผวนนะครับเนี่ยดูได้นะกุโรชิโวออกมาทางมิดเวย์เนี่ยไม่ขึ้นไปช่องแคบแบริ่งดูปริมาณฝนที่ฮาวายไม่มีพัดผ่านไปแล้วนะครับมีแต่ความร้อนเข้ามานะครับเนี่ยฮอนดูรูนะครับคุณแอนนากระแสลมล่างนะครับมาจากทิศตะวันออกเฉียงเหนือหรือทิศตะวันออกก็วันจันทร์คงมีฝนบ้างเล็กน้อยแต่คงไม่หนักนะครับไคโรโคนาก็มีฝนฮานารูก็มีฝนแท้จริงคือดวงใจรักไปยืนนานเรียบดังกับแสงตะวันมาดูสยามประเทศบ้างครับเสียงพูดชัดเจนนะครับทุกท่านคุณต้อยสวัสดีครับโอ้ฝนฟ้าคะนองหลายพื้นที่นะครับตั้งแต่พะเยาแพร่น่านเชียงใหม่ลำปางลำพูนตากวันเสาร์นี้นะครับ27แล้วก็28ก็มาเหมือนกันครับด้านล่างเยอะหน่อยเนี่ยดอยผมยังขึ้นมาไม่ถึงพิษณุโลกเพชรบูรณ์เขาค้อหล่มสักคุณจันโจนะครับครับโลโลรักไปยืนนานเปรียบดังกับแสงตะวันตระการยังคงสง่างสะกรานแสงทองยืนนานเรื่อยมาเคลื่อนที่ช้าหน่อยจากฟิลิปปินส์แนวปะทะมาสองด้านเนื่องจากอันดามันมาเยอะฟิลิปปินส์มาน้อยวันที่3ตกหลายพื้นที่ฝนฟ้าคะนองนะครับ3 เมษายน4 เมษายน4 เมษายนนี่เต็มเกือบถึงพื้นที่โอ้ยวัน4 เมษายน
มันต้องเทปูนวันที่ห้าโอ้โหไปฮะห้ามาถกเยอะเลยท่านดูนะครับตรงนี้ที่บอกว่าตรงนี้พายุหนึ่งลูกครับก็ก่อตัวเคลื่อนที่เหมือนกันนี่ก็มีเหมือนกันนะครับดูชัดๆเนี่ยมีการกระถองด้านงั้นทางทิศตะวันตกก็มีตะวันออกก็มีแล้วการเคลื่อนตัวเนี่ยของพายุเข้ามาเรื่อยๆที่บอกว่าเมษาเนี่ยหน้าฝนมีโอกาสที่ลอยกระทงวันสงกรานต์เนี่ยความชัดเจนมากขึ้นเรื่อยๆนะครับดูหนึ่งครั้งนะครับคุณผู้ชมสวัสดีครับคุณผู้ชมพูเห็นไหมครับเนี่ยเริ่มขึ้นมาทางบริเวณนี้ตรงนี้ก็มีเหมือนกันงั้นเข้ามาสองทางเลยตรงนี้ก็มาทางนี้ก็มาเนี่ยมันก่อตัวไล่มาทับถมมาเรื่อยๆเดี๋ยวดูบนใบนี้นะครับนี่คือประเทศไทยงั้นวันที่30เนี่ยความชื้นต่างๆเริ่มมาเยอะมากขึ้นแล้วนะครับฝนตกภาคใต้นะราชบุรีประจวบสุราษฎร์ธานีระนองนะชุมพรครับเนี่ยเห็นไหมฝนใหม่เริ่มมาแล้วนั้นฟ้าเริ่มมาแรงวันที่31เริ่มมาแรงแล้วในที่ตรงนี้ก็เริ่มมานะครับเนี่ยงั้นทางอันดามันจะมาก่อนเยอะเนี่ยปะทะเข้ามาก่อนงั้นฝนตกแถวนี้ครับมีโอกาสที่ราชบุรีเพชรบุรีน้ำท่วมได้หัวหินนะครับบางสะพานน้อยนะครับพื้นที่เดิมประจวบคีรีขันธ์ระวังไว้ระนองก็แหล่งรับน้ำเห็นไหมครับฝนใหญ่มาพร้อมกับฟ้าวันที่2 เมษายนนะเข้ามาแล้วดูวันที่3เห็นไหมครับวันที่3นะครับภาคอีสานเนี่ยเกือบทั้งภาคตะวันออกด้วยภาคใต้นี่แล้วก็เกือบทั้งภาคนะครับตั้งแต่ประจวบลงไปบางสะพานน้ำสะพานใหญ่เนี่ยใช่ไหมฝนตกเยอะนครสวรรค์ก็ตกนะครับพิษณุโลกเพชรบูรณ์ก็ตกนี่คือวันที่3จะต่อที่4วันที่4ช่วงประมาณตีห้านะครับอ่าวไทยฝนฟ้าคะนองเยอะตั้งแต่ภาคอีสานนะครับภาคกลางทั้งภาคมีภาคตะวันออกด้วยภาคตะวันตกด้วยกาญจนบุรีด้วยงั้นฝนฟ้ารุนแรงนี่คือวันที่4นะครับวันที่4 11 นาฬิกาเนี่ยเรียกว่าภาคเหนือทั้งภาคกลางทั้งภาคอีสาน1 ใน 3ภาคใต้เกือบทั้งภาคงั้นช่วงเวลาวันที่4เนี่ยจะมีฝนตกฟ้าคะนองหลายพื้นที่นะครับระวังใต้ต้นไม้ระวังป้ายโฆษณาดีๆที่ไหนเคยมีน้ำท่วมให้ระวังดีๆนะครับคุณปวเรศงั้นที่4ไป5แล้วงั้นฝนกระหน่ำเยอะนะครับวันที่4หนักหน่อยฟ้าแรง3 4 5 6 7โอ้โหต้องเทปูนที่3ลูกคอยวันที่5วันที่6หนักมากนะครับส่วนแกรมมาเลยก็มาเยอะอยู่นะครับเนี่ย26ต่อมาเยอะมากเดี๋ยวดู27 26เต็มวันก่อนเนี่ยขยับคอสมิกเลย์เห็นไหมครับบอมบาร์ดหลายลูก
จุดดับนะครับ2811 2812ก็เตรียมตัวแล้วคาดว่าวันพรุ่งนี้จะมีพายุสุริยะนะครับมีโทษครับมีพายุสนามแม่เหล็กที่ขั้วโลกเหนือขั้วโลกใต้ประมาณ G1 ตัวดวงอาทิตย์เนี่ยครับยังไม่ถึง C class D ในส่วนของชั้นบรรยากาศเนี่ยเลย6มานะครับ 3-4 วันแล้วงั้นชั้นบรรยากาศลอยตัวสูงขึ้นแต่ก็ยังต่ำกว่ามาตรฐานอยู่เยอะเกือบ20 จุดถือว่ารุนแรงอยู่นะครับคุณตรีวิทย์สวัสดีครับเส้น IMF นะครับทางด้านหน้าแล้วมีปัญหาแล้วอยู่ขั้วโลกเหนือนะครับ2 วงเลข 8เหมือนหัวเด็กเหมือนตัวเด็กขั้วโลกใต้ต่างกันก็ชัดเจนนะครับว่าตอนนี้ภัยหลักๆเนี่ยก็ต้องคอยระวังอยู่เรื่องของแผ่นดินไหวเมื่อเช้าเนี่ยความลึกๆเนี่ยลึกเยอะนะครับตั้งแต่นิวซีแลนด์ไปที่ไต้หวันด้วยกระแสคลื่นเริ่มมาปกติแล้วน้ำทะเลที่หายไปเยอะเบงกอลกับอันดามันเนี่ยคลื่นมีความสูงเพียง10 เซนเนี่ยผิดปกติมากๆครับเริ่มเป็น50 เซนเริ่มเป็น1-2 เมตรแล้วถือว่าใช้ได้แล้วครับเนี่ยตอนนี้เสมือนมีพลังงาน3 แหล่งมากระแทกโลก1 2 3เห็นไหม1 2 3ไว้นะครับถ้ามีข่าวคืบหน้าก็จะแจ้งท่านทราบทีนะครับต่างคนมีหน้าที่ต่างกันไปครับคิดดีผู้ดีทำดีนะครับทำบุญให้ทานรักษาศีลมากๆนะครับสวัสดีครับ